พาฟินกินนัวสวัสดีจ้ามื้อนี้ปิ่มสิพาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องตำบักหุ่งปลาร้านัวๆแล้วก็น้ำตกเนื้อค่ะพี่น้องน้ำตกเนื้อติดมันแหน่จักหน่อยพี่น้องแซ่บๆผักแก้มมื้อนี้ก็จะมีผักกฐินค่ะฟักอ่อนกฐินค่ะพี่น้องใบโหระพาอันใบบัวบกพี่น้องใบบัวบกแล้วก็ผักบุ้งจ้ะพี่น้องผักบุ้ง มาจ้าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องมาซอยปิมกินเด้อจ้ามาจ้ะลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะเอาอันน้ำตกเนื้อซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำตกเนื้ออืมแซ่บๆข้าวเหนียวค่ะพี่น้องตำบักหุ่งค่ะพี่น้องนัวๆค่ะใส่บักกอกพร้อมอืมแกมผักกฐินค่ะใบบัวบกค่ะพี่น้องฟักกฐินอ่อนนัวๆค่ะพี่น้อง
ยอดผักบุ้งนะอ่อนเผ็ดน้ำตาแตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมช่องพาฟินกินนัวนอกจากเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้ปิ๋มในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ปิ๋มในคลิปต่อๆไปเด้อจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆแล้วปิ๋มขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ